พี่แขกคะสงครามที่รัสเซียส่งผลกระทบเรื่องก๊าซที่สวิตเยอะไหมแล้วหน้าหนาวคนสวิตจะอยู่ยังไงจะหนาวตายกันหมดหรือเปล่าต้องบอกเลยว่าสงครามส่งผลกระทบต่อคนทั้งโลกแน่นอนค่ะไม่เว้นแต่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์สิ่งที่แขกสัมผัสได้ด้วยตัวเองเลยก็คือข้าวของเครื่องใช้ต่างๆราคาสูงขึ้นอย่างที่สวิตนะคะราคาอาหารหลายอย่างแพงขึ้นหลายเท่ามากโดยเฉพาะอาหารที่สวิตต้องนำเข้ามาน้ำค่าไฟแพงขึ้นเป็นเท่าตัวจะมากหรือจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าอาศัยอยู่รัฐไหนอย่างล่าสุดนะคะรัฐบาลสวิตก็มีการประกาศให้ทางโรงแรมนะคะสามารถขึ้นค่าโรงแรมได้อีก 5%เพราะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมากๆและก็จะมีการปรับค่าไฟขึ้นอีก 20-50% เลยร้านอาหารต่างๆรัฐก็อนุญาตให้ขึ้นราคาได้ตามต้นทุนที่สูงขึ้นก็ดูกันไปตามความเหมาะสมค่ะแล้วถ้าสถานการณ์ยังเป็นอยู่แบบนี้ถ้าการไม่พอในช่วงหน้าหนาวคนสวิตจะอยู่กันยังไงต้องบอกเลยว่ารัฐบาลสวิตนะคะก็ออกมาประกาศให้ทุกคนลดใช้พลังงานแต่ว่านาทีนี้ก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันค่ะถ้ามองในมุมที่ต้องช่วยกันนะคะเราก็ต้องประหยัดไฟกันมากขึ้นงดการเปิดฮีเตอร์งดการใช้น้ำร้อนเพราะใช้พลังงานเยอะว่าไปก็มีเรื่องเล่านะคะเชื่อไหมตั้งแต่แขมาอยู่อพาร์ตเมนต์ที่นี่นะแขยังไม่เคยเปิดฮีเตอร์สักครั้งหนึ่งเลยจ้าหนาวติดลบแค่ไหนก็เอาอยู่แขก็แค่ใส่เสื้อผ้าให้อุ่นขึ้นส่วนผ้าห่มที่ใช้เนี่ยคุณภาพก็ดีมากนะคะห่มไปห่มมาบางทีก็ร้อนเฉยเลยซึ่งแขก็ไม่แน่ใจนะว่าที่แขอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องเปิดฮีเตอร์เนี่ยเป็นเพราะเราใส่เสื้อผ้าหลายชั้นอบอุ่นหรืออาจจะเป็นเพราะห้องอื่นนะคะเขาเปิดฮีเตอร์กันก็เลยทำให้ห้องเราพลอยอุ่นไปด้วยแขคิดว่าปีนี้แขก็คงพออยู่ได้นะเพราะปกติก็ไม่เคยเปิดฮีเตอร์อยู่แล้วจ้าและข้อดีของการอยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ยมันจะไม่ค่อยหนาวมากเหมือนคนที่อยู่บ้านเดี่ยวเพราะบ้านเดี่ยวเนี่ยเขาตั้งอยู่โดดๆนะคะลมมันก็เข้ามาง่ายทำให้อากาศข้างในค่อนข้างหนาวเย็นแต่เราก็ไม่ต้องไปห่วงคนที่อยู่บ้านเดี่ยวเช่นกันค่ะเพราะทุกบ้านส่วนมากเขาจะมีฟืนไว้ใช้ทำความร้อนแขว่าถ้าเป็นสมัยโบราณนะเราก็คงจะต้มน้ำอาบกันเลยแต่ที่นี่เขาคงไม่น่าจะทำกันอย่างนั้นและอีกอย่างหนึ่งนะการใช้น้ำร้อนมากๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างเปลืองพลังงานนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะถ้าแขไม่ได้ออกจากบ้านเนี่ยแขก็จะไม่อาบน้ำเลยนี่ก็3 วันแล้วก็รู้สึกว่ามันก็คันนิดหน่อยนะคะแต่มันก็ยังอยู่ได้จ้านี่แขทำเพื่อประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะไม่ได้ทำเพื่อตัวเองจริงๆนอกจากน้ำที่แขคิดว่าจะไม่อาบบ่อยแล้วนะคะเสื้อผ้าที่แขใส่อยู่เนี่ยส่วนมากแขก็จะใส่ซ้ำ3-4 วันเลยซึ่งเรื่องการใส่เสื้อผ้าซ้ำเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติมากของคนสวิตเสื้อผ้าตัวไหนใส่นานแขว่าฉีดสเปรย์สักนิดหน่อยก็น่าจะเอาอยู่นะทุกคนถ้าถามแขว่าหน้าหนาวปีนี้คนสวิตจะอยู่กันยังไงแขบอกเลยว่าเราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราทุกคนก็คงทำได้แค่ร่วมมือกันประหยัดพลังงานให้มากที่สุดแล้วสุดท้ายนะคะจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วจ้าเพราะฉะนั้นแขอยากเชิญชวนทุกคนนะคะมาช่วยกันประหยัดพลังงานไม่ได้ช่วยแค่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะช่วยทุกคนทั่วโลกเหมือนกันนี่แหละค่ะแต่จริงๆแล้วรัฐบาลเขาไม่ได้บอกให้งดใช้ฮีเตอร์หรือว่าน้ำร้อนนะคะแต่เขาบอกว่าให้ลดอุณหภูมิลดลงเช่นจากที่เคยเปิด25ก็อาจจะลดลง23 22และจากที่เคยอาบน้ำร้อนมากๆก็อาจจะต้องลดลงมาหน่อยเพราะถ้าทุกคนยังใช้พลังงานเท่าเดิมรับรองปีนี้พลังงานไม่พอแน่นอนจ้าใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะไปแล้ว